ดีนะคะท่านผู้ชมแม่ตุ้มชาแนลนะคะพาพี่น้องมาชมกระบวนเรือลากจูงนะคะเรือโป๊ะตีเปล่านะคะ วิ่งตามกระแสน้ำนะคะ วิ่งมาเส้นแม่น้ำป่าสักนะคะตีเปล่าไปรับสินค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะลากมากี่เรือโป๊ะนะคะมาเห็นกันพร้อมๆกับแม่ตุ้มชาแนลเลยนะคะโอ้เรือโป๊ะลำใหญ่มากๆสูงนะคะวิ่งตามกระแสน้ำนี่ก็ไปแบบสบายๆนะคะใช้หัวเรือลากเพียงลำเดียวว่าตอนนี้น้ำก็เริ่มลงเยอะมากแล้วนะคะลำใหญ่มากๆด้านบนเรือก็มีการทำความสะอาดนะคะน้ำแบบไหลนิ่งๆสบายๆนะคะสะดวกก็มาเที่ยววัดพนัญเชิงนะคะท่านผู้ชมเที่ยวอยุธยานะคะเมืองกรุงเก่าเมืองโบราณมรดกโลกรอพี่ๆน้องๆมาเที่ยวชมนะคะไหว้พระ9 วัดกันจะเป็นไหว้พระ5 วัดก็ได้นะคะไม่ต้องถึง9 วัดเนาะมากันแต่เช้าๆนะคะจะได้เที่ยวได้ทั่วจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะด้านบนเรือก็มีการทำความสะอาดอยู่ด้วยนะคะดูดน้ำล้างเช็ดถูเรือตรงท้ายมาด้วยท่านผู้ชมโอ้4 เรือโป๊ะนะคะไม่สูงเห็นแล้วเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆมีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะช่วงนี้น้ำลงแล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายมากขึ้นเรือโป๊ะลำใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมเวลาไม่บรรทุกสินค้านะคะขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยมียางรถยนต์รอบกันเลยนะคะกันกระแทกเนาะสบายๆนะคะไปแบบชิวๆสบายๆผู้ชมมาเที่ยวอยุธยาได้เจอขบวนเรือลากจูงแบบนี้แน่ๆนะคะอาจจะมีวิ่งทวนกระแสน้ำบ้างวิ่งตามกระแสน้ำบ้างแล้วก็มีบรรทุกหนักบรรทุกเบาแล้วแต่ขบวนสินค้าแต่ละรอบนะคะมีวิ่งทั้งวันนะคะท่านผู้ชมสะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะนั่งร้านอาหารชายน้ำของเกาะเมืองอยุธยาก็ได้เห็นแน่ๆค่ะขบวนเรือลากจูงนะคะมีทั้งขนดินขนทรายขนถ่านหินให้เข้าเส้นนครหลวงนะคะเส้นแม่น้ำจ่าสักนะคะมีขนสินค้าอุปโภคบริโภคหลายอย่างนะคะท่านผู้ชมไม่ได้แต่ขนดินขนทรายขนถ่านหินนะคะขนพืชผักธัญญาหารขนปุ๋ยด้วยนะคะท่านผู้ชมขนปุ๋ยโรงงานที่อยู่นครหลวงนี่มีโรงงานปุ๋ยเยอะมากนะคะโรงปุ๋ยนะคะมีทั้งขนเขาเรียกอะไรส่วนประกอบของปุ๋ยนะคะต้องส่งโรงงานนะคะพอทำปุ๋ยเสร็จแล้วก็ต้องขนกลับไปส่งลูกค้าก็ต้องวิ่งไปวิ่งมานะคะวิ่งเข้าวิ่งออกก็อย่างนั้นนะคะไม่ได้ขนแต่แค่ดินทรายถ่านหินนะคะมีทั้งข้าวสารนะคะท่านผู้ชมข้าวสารน้ำตาลนะคะลงน้ำตาลอยู่ติดแม่น้ำก็มีนะคะเส้นป่ามุกอ่างทองเนาะแล้วก็ลงข้าวสารเส้นข้าวป่ามุกอ่างทองก็มีนะคะหลากหลายนะคะขนทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์นะคะไปตามฟาร์มโคนมของสระบุรีนะคะก็นำส่งเหมือนกันนะคะอันนี้แม่ตุ้มนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆบางท่านอาจจะคิดว่าขนส่งแค่ถ่านหินขนส่งแค่ทรายกระดินนะคะมีอีกมากมายนะคะเดี๋ยวแม่ตุ้มจะศึกษาแล้วก็จะมามอบข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องๆนะคะท่านพี่อยู่ทางเรือนะคะข่าวตุ้มด้วยว่าขนอะไรเพิ่มมั่งมีหลากหลายนะคะตุ้มก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะจะศึกษาข้อมูล
ต่างๆมาให้กับพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้เพิ่มความรู้เพิ่มเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะตุ้มขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้านะคะกับขอบคุณงามๆนะคะที่เข้ามารับชมไปแล้วนะคะ